เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อนตอนนั้นไม้อายุได้18 ปีเขาเล่าว่าตัวเขาเองเป็นเด็กบ้านแตกพ่อแม่แยกทางกันไม้เป็นลูกชายคนเดียวก็เลยได้อยู่กับพ่อแต่ที่ผ่านมาไม้เองก็มีเพียงแค่ป้าบัวพี่สาวของพ่อที่เป็นคนเลี้ยงดูเขาตั้งแต่เด็กป้าบัวไม่มีลูกจึงรับไม้มาเลี้ยงดูส่วนสามีของป้าบัวได้ยินข่าวว่าหนีป้าบัวไปบวชเป็นพระอยู่ที่วัดไหนสักแห่งตอนนั้นไม้ได้ย้ายเข้ามาเรียนหนังสือในตัวเมืองและต้องอาศัยอยู่กับพ่อจนต้องห่างป้าบัวไปก็ได้ติดต่อกันบ้างผ่านทางจดหมายเพราะสมัยนั้นโทรศัพท์มือถือมีราคาแพงมากแต่ถึงอย่างไรไม้เองก็เคารพป้าบัวเสมือนแม่ของเขาอีกคนไม้บอกต่อไปว่าเขาจะกลับมาเยี่ยมป้าบัวที่บ้านนอกทุกครั้งเมื่อตอนปิดเทอมครั้งนี้ก็เช่นกันไม้เดินทางกลับบ้านด้วยรถโดยสารประจำทางก่อนจะเหมาสามล้อต่อเข้าหมู่บ้านซึ่งอยู่ไกลจากตัวเมืองหลายกิโลขณะที่นั่งรถผ่านระแวกหมู่บ้านดูเปลี่ยนแปลงไปมากแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยก็คือถนนดินแดงที่เวลารถวิ่งผ่านทีไรก็มีฝุ่นตลบคลุ้งไปทั่วบริเวณสามล้อจอดส่งไม้ที่ปากทางเข้าหมู่บ้านบริเวณหน้าซุ้มประตูโขงที่ทำจากไม้ไผ่ทำขึ้นอย่างง่ายๆติดชื่อหมู่บ้านไว้ข้างบนซึ่งไม้เองก็จำได้ว่าเมื่อ3 เดือนก่อนยังไม่เคยเห็นมีแต่ที่ดูแปลกตาไปจากซุ้มประตูธรรมดาทั่วไปก็คือที่ฐานของซุ้มประตูโขงทั้งสองข้างจะมีถาดของเส้นไหว้คาวหวานวางอยู่บนโต๊ะไม้ 2-3 ชิ้นพร้อมทั้งมีธูปปักไว้1 ก้านไม้เองก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมากคิดว่ามันเป็นแค่ความเชื่องมงายของชาวบ้านเขาจึงเดินเท้าต่อไปยังบ้านป้าบัวด้วยการเดินตัดผ่านหมู่บ้านระหว่างทางไม้ได้เจอกับเพื่อนสมัยเด็กชื่อไอ้ยอดเดินเข้ามาทักทายไม้เองจึงหยุดพูดคุยกับเพื่อนเก่าที่จำกันได้เป็นอย่างไรบ้างวะไอ้ไม้ไม่ได้เห็นหัวเสียนานข้าหรือก็ดีแล้วเองล่ะเป็นยังไงบ้างวะยอดหลายปีผ่านไปเองดูไม่เปลี่ยนเลยนะเว้ยข้าก็เรื่อยๆว่ะนี่ก็เพิ่งกลับมาจากเมืองนอกข้าไปทำงานเป็นคนสวนมาโหรอวะรายได้ดีไหมวะเองแบบนี้ต้องเลี้ยงเหล้าข้าสักโหลแล้วก็มาดิวะไอ้ไม้ที่เดิมเป็นไงให้มันได้อย่างนี้สิวะไม้ไม่ได้ถามไถ่หาความต่อเพราะอย่างไรเขาก็คงมีเวลาทั้งคืนเพื่อปลดสุรากับเพื่อนเก่าที่ห่างหายกันไปนานหลังจากพูดคุยกับเพื่อนเสร็จเขามุ่งหน้าไปที่บ้านป้าบัวทันทีที่บ้านป้าบัวเป็นบ้านเดี่ยวที่ทำจากปูนทั้งหลังรอบตัวบ้านล้อมรั้วมิดชิดข้างในปูกระเบื้องและตีเพดานสูงจัดว่าเป็นบ้านของคนมีฐานะในระแวกนั้นก็ว่าได้แต่บ้านของป้าบัวนั้นจะอยู่ห่างจากตัวหมู่บ้านมาสักหน่อยและระแวกนั้นก็ไม่ค่อยมีคนมาปลูกบ้านสักเท่าไหร่นักเพราะเป็นที่ร้างซึ่งโชคดีที่มีถนนตัดผ่านเมื่อไม้มาถึงบ้านป้าบัวก็ยืนรอรับอยู่ที่หน้าบ้านแล้วสวัสดีครับป้ามายืนรอผมเชียวเหรอรู้ได้ยังไงว่าผมจะมาถึงเอ็งไม่บอกป้าก็รู้มาเข้ามาในบ้านก่อนอาบน้ำอาบท่าซะไม้เดินเข้าบ้านตามป้าบัวไปแล้วจัดแจงข้าวของกะว่าจะอยู่หลายวันในช่วงปิดเทอมพอตกเย็นไม้ขอตัวออกไปข้างนอกเขาบอกกับป้าบัวว่าจะไปกินเหล้าบ้านเพื่อนป้าบัวก็ไม่ได้ท้วงติงอะไรเพียงแต่ขอให้ไม้มานั่งกินข้าวเย็นกับเธอเสียก่อนแต่ไม้ปฏิเสธก่อนจะขับมอเตอร์ไซค์คันโปรดของเขาออกไปป้าบัวเป็นคนเก็บรักษาของทุกอย่างไว้อย่างดีไม้เองก็รู้สึกได้ถึงความรักและความห่วงใยจากป้าบัวขณะที่ไม้กำลังเดินทางไปบ้านยอดที่อยู่นอกหมู่บ้านนั้น
เขาขับมอเตอร์ไซค์ผ่านมาที่ประตูซุ้มไม้ไผ่อีกครั้งแต่คราวนี้เป็นช่วงหัวค่ำตะวันลับขอบฟ้าไปแล้วแถมยังมองเห็นของเส้นไหว้ที่มีคนเอามาวางไว้อีกมันทำให้ไม้รู้สึกเสียวสันหลังวูบวาบพิกลเมื่อไม้มาถึงบ้านยอดก็พบว่ายอดนั้นจัดเตรียมสุราอาหารไว้อย่างเพียบพร้อมและเริ่มดื่มกินกันตามประสาคนหนุ่มในวงเล่านั้นเราคุยกันหลายเรื่องมากจนยอดถามคำถามหนึ่งขึ้นมาซึ่งคำถามนั้นทำให้ไม้เกือบส่างเมาเลยทีเดียวไอ้ไม้ข้าได้ยินเขาล่ำลือกันว่าหมู่บ้านเรามีผีเปรตตรงซุ้มประตูทางเข้าหมู่บ้านเอ็งว่าจริงไหมวะเปรตเหรอวะเอ็งเอาอะไรมาพูดด้วยความที่ไม้เองเป็นคนกลัวผีจึงพยายามชวนยอดให้คุยเรื่องอื่นแทนแต่อีกฝ่ายก็ยังดึงดันที่จะเล่าต่อข้าได้ยินผู้ใหญ่เขาเล่ากันว่ะนี่ก็เพิ่งตั้งซุ้มได้3 เดือนมีพวกไปลองของแล้วเจอดีกันมาเต็มเห็นว่าเป็นเปรตเฝ้าซุ้มประตูเชียวนะเว้ยของแบบนั้นมันจะไปมีได้ยังไงวะเอ็งพูดอะไรไร้สาระยอดเองก็ได้แต่หัวเราะแห้งๆคงเพราะเห็นหน้าของไม้ตอนนั้นถอดสีซีดเป็นไก่ต้มจนเวลาล่วงเลยมาถึงตี 2เศษไม้รู้ว่าตัวเองนั้นเริ่มไม่ไหวแล้วจึงบอกยอดว่าจะขอตัวกลับก่อนแต่ยอดนั้นขอให้ไม้อยู่ค้างที่บ้านสักคืนเพราะมันก็มืดค่ำแล้วแถมยังเมากันทั้งคู่ขับรถกลับในสภาพนี้มันอันตรายแต่ถึงยอดจะรั้งยังไงไม้ก็ยังยืนยันที่จะกลับยอดจึงอาสามาส่งไม้ที่ทางเข้าหมู่บ้านก่อนจะวนรถกลับไม้เริ่มใจคอไม่ดีรู้สึกวิวๆในลำไส้เมื่อคิดถึงเรื่องที่ยอดเล่าเขากำลังจะขี่รถผ่านซุ้มประตูโขงแต่เพราะฤทธิ์สุราไม้จึงต้องจอดรถแล้วเดินเซลงไปข้างทางก่อนที่จะอ้วกออกมาจนหมดไส้หมดพุงไม้เดินกลับขึ้นรถพร้อมขับออกไปอย่างช้าๆเขาลอดผ่านซุ้มประตูมาด้วยความรู้สึกเดิมเหมือนตอนหัวค่ำข้างหน้ามีแสงไฟเล็กน้อยจากหน้าบ้านของคนแถวนั้นทำให้ไม้มองเห็นแขนตัวเองที่เปื้อนอ้วกเป็นทางยาวอาบไปจนถึงข้อศอกไม้เริ่มขี่รถห่างออกมาจากซุ้มประตูเล็กน้อยเขาได้เหลือบมองกระจกข้างอย่างไม่ตั้งใจภาพแรกในขณะที่สายตากำลังเบลอๆเขาเห็นเพียงแค่ซุ้มประตูไม้ไผ่ธรรมดาแต่พอเริ่มไกลออกมาอีกนิดจนภาพในกระจกกว้างขึ้นเขาเห็นอะไรบางอย่างที่มีรูปร่างสูงใหญ่เท่าต้นตาลมีแขนยาวลากถึงพื้นมือขนาดใหญ่มีนิ้วมือแผ่กว้างออกไปคล้ายกับใบตาลตอนนี้ไม้เกร็งจนตัวสั่นขนลุกไปทั้งตัวก่อนที่มือข้างที่บิดคันเร่งจะอ่อนแรงลงเขาแทบจะล้มลงตรงนั้นเพราะเห็นการเคลื่อนไหวของไอ้สิ่งนั้นมันกระโดดลงมาคลานกับพื้นใช้แขนยันตัวไว้แล้วก้มหน้าลงมาที่พื้นดินร่างนั้นกำลังเลียกินอ้วกของไม้ที่อยู่ตามพื้นดินไม้ได้อธิบายลักษณะของร่างนั้นว่าเป็นร่างกายที่สูงใหญ่ผิวหนังเหี่ยวย่นและหย่อนยานบนหัวของเจ้าสิ่งนั้นมีผมอยู่น้อยนิดแต่ว่ายาวรุงรังเหมือนเถาวัลย์ไม้มองดูมันขณะที่เขาพยายามเคลื่อนไหวตัวให้น้อยที่สุดแต่คุณพระคุณเจ้าเหมือนมันเองก็รู้ว่าไม้กำลังมองมันอยู่เปรตตนนั้นคลาน4 ขาตรงมาทางไม้ด้วยความรวดเร็วนาทีนั้นไม้บิดคันเร่งเต็มสปีดแบบไม่คิดชีวิตและส่างเมาทันทีไม้บอกว่าตอนนั้นเขาแทบไม่ได้หายใจเขาหลีตาขับรถเพื่อมองทางเพียงเล็กน้อยพอได้ประคองไม่ให้รถล้มหลังของเขาเหยียดตึงเกร็งไปจนถึงหน้าแข้งในที่สุดไม้ก็ได้ปล่อยมือที่กุมคันเร่งจนข้อมือเขียวออกทิ้งรถสุดรักสุดหวงลงข้างทางแล้ววิ่งแบบไม่หันกลับมามองข้างหลังอีกเลยจนถึงบ้านไม้หายใจหอบทีเกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นอะไรมันจะใหญ่โตขนาดนั้น
ไม้กลับมาแล้วเหรอ เสียงของป้าบัวทำให้ไม้ถึงกับสะดุ้ง ไปทำอะไรมาล่ะลูก หน้าตาตื่นมาเชียว ดูสิเหงื่อแตกโชก ผมคือที่ประตูไผ่หน้าหมู่บ้าน อะไรเหรอลูก ป้าบัวมองหน้าไม้ด้วยความสงสัย ไม้หยุดคิดแล้วตัดสินใจไม่เล่าต่อ บอกกับป้าบัวไปว่าถูกหมาบ้านกำนันไล่กัดยางรถ ป้าบัวหัวเราะหน่อยๆก่อนจะเดินเข้ามาหาหลานอย่างช้าๆไม่รู้ว่าทำไมไม้ถึงรู้สึกเย็นๆเมื่อป้าบัวเดินเข้ามากอด ไม่เป็นไรหรอกลูก ป้าละเป็นห่วงแทบแย่ กลัวว่าไม้จะเป็นอะไรไป ครับป้า ไม้ตอบไปแบบเสียงสั่นๆ ตอนนี้ร่างของเขารู้สึกหนักและเหนื่อยจนขาเริ่มอ่อนแรงลง มาทางนี้กับป้าหน่อย ป้ามีอะไรจะให้ดู ไม้เดินตามหลังป้าบัวไปอย่างว่าง่าย จนมาหยุดที่ห้องครัว ป้าบัวหันมาพูดกับไม้ว่า ในตู้เย็นนี้มีสมบัติของป้าอยู่ เอ็งอยากจะเอาไปทำอะไรก็ตามใจ อยากเอาไปตั้งตัวก็ได้ ตามสบายเลยนะลูก ตอนนั้น ไม้เองก็รู้สึกมึนงงและแปลกใจ คิดว่าป้าบัวอาจจะล้อเล่นเท่านั้น ขอบคุณครับป้า ว่าแต่ป้ายังไม่นอนอีกเหรอครับ ป้ายังไม่ได้นอนเลย ป้าหิวน่ะ ก็เลยลงมาหาอะไรกิน อ๋อครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ มีอีกอย่าง ป้าบัวพูดต่อ ในขณะที่ไม้กำลังเดินไปข้างหน้า ไม่ได้หันกลับมามอง ป้าขอบใจไม้มากเลยนะ ที่ทำให้ป้าอิ่มท้อง ของหวานของข้าวพวกนั้น ป้ากินไม่ได้เลย ครับป้า ไม้อมยิ้ม แต่เมื่อเขาคิดทบทวนในคำพูดนั้น ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากครับ ขนแขนของไม้ก็ลุกตั้งชัน ไม้กลับมาหาป้าบัวอีกครั้ง แต่ตอนนี้ป้าบัวแกได้หายตัวไปเสียแล้ว ทิ้งไว้แต่เสียงหัวเราะที่ดังก้องไปทั่วทั้งบ้าน ไม้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งในตอนเช้า ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองมาอยู่ที่วัดได้อย่างไร ตามเนื้อตัวเขามีสายสิญจน์พันเอาไว้ มองไปรอบๆก็เห็นทั้งพระอาวุโสและลุงผู้ใหญ่บ้าน พร้อมกับชาวบ้านบางส่วนที่กำลังนั่งมองมาที่เขาผู้ใหญ่ครับ ผมมาอยู่ที่วัดนี้ได้ยังไงไอ้ไม้เอ็งจำเรื่องเมื่อคืนไม่ได้เลยเหรอวะผู้ใหญ่บ้านกล่าว ไม้บอกว่าตอนนั้นเขารู้สึกมึนหัวมาก แต่จำได้ลางๆว่าตัวเองวิ่งหนีอะไรก็ไม่รู้ทั้งคืน แล้วอยู่ๆไม้ก็คิดออก เท่านั้นแหละครับขนแขนของเขาลุกตั้งชันขึ้นมาอีกครั้ง เปรตเมื่อคืนเปรตที่ประตูโขงมันหลอกผม แล้วป้าของผม ป้าผมละลุง เอ็งหมายถึงแม่บัวน่ะเหรอ นี่เอ็งยังไม่รู้เลยใช่ไหมว่าป้าเอ็งเขาเสียมาได้3 วันแล้ว ไม้สายหัวไปมาพร้อมกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ เขาปฏิเสธที่จะรับรู้ว่าป้าของเขาได้ตายไปแล้ว ลุงผู้ใหญ่บอกว่าไม่รู้ว่าไม้ไปรู้ไปเห็นอะไรมา แต่แม่บัวแกตายไปแล้วจริงๆมะเร็งกินถึงกระดูกจนป้าบัวแกนอนป่วยมาเป็นอาทิตย์ แกไม่ยอมไปรักษาจนชาวบ้านเข้าไปเห็นแม่บัวแกก็หมดกรรมไปแล้วทางผู้ใหญ่เองก็ติดต่อญาติไม่ได้ก็เลยถือเป็นหน้าที่ของหมู่บ้านจัดงานศพให้แกชาวบ้านหลายคนที่มาเฝ้าดูอาการก็สงสัยและถามออกมาว่าไม้เองกลับบ้านมาตอนไหนทำไมชาวบ้านถึงไม่เห็นไม้ก็บอกว่าเขาเพิ่งกลับมาเมื่อวานแต่ก็แปลกที่เขาเห็นยอดคนเดียวในหมู่บ้านเลยคิดว่าคงมีงานวัดและที่ป้าบัวมาปรากฏตัวให้ไม้เห็นที่บ้านก็คงเป็นเพราะห่วงไม้ไม่คิดจะทำอันตรายใดๆไม้เองก็ไม่ค่อยได้กลับบ้านมาเยี่ยมป้าและรู้สึกผิดมาก
ไม้ไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าป้าป่วยเป็นมะเร็งลุงผู้ใหญ่เห็นไม้เงียบไปนานจึงพูดขึ้นว่ามันไม่ใช่ความผิดของเองหรอกไอ้ไม้คนเราไม่รู้วันเกิดวันตายแม่บัวแกคงไปสบายแล้วแต่ลุงผมเห็นเปรตแล้วป้าผมก็เป็นเปรตที่ประตูโขงนั่นทุกคนมองหน้ากันเหมือนรู้กันเป็นในจนในที่สุดลุงผู้ใหญ่ก็พูดขึ้นอีกที่แม่บัวแกกลายเป็นเปรตมันก็เพราะกรรมของแกอย่าหาว่าลุงพูดเสียหายให้คนตายเลยนะชาวบ้านระแวกนี้เขารู้กันดีว่าป้าเองเป็นคนยังไงแล้วชาวบ้านอีกคนที่มาดูอาการก็พูดเสริมอีกว่าเองจะเชื่อพวกข้าหรือไม่ก็ได้นะไอ้ไม้แต่ป้าของเองน่ะเขาเป็นคนทานบุญปนบาปให้ทานพระเจ้าแต่ก็พูดว่าพระเสียหายชอบเปรียบพระบิณฑบาตเป็นหมูหมาขอเศษข้าวคนกินจนได้รับความอับอายแกชอบพูดแบบนี้เป็นประจำทีแรกที่ได้ฟังไม้เองก็ไม่อยากจะเชื่อว่าป้าบัวที่ใจดีกับเขาเลี้ยงเขามาตั้งแต่เด็กจะเป็นคนอย่างที่ชาวบ้านว่าแต่หลายปากว่าสิบตาเห็นไม้ก็คงต้องทำใจรับให้ได้ทุกคนที่มาดูอาการของไม้คิดเห็นตรงกันว่าเปรตตนนั้นคือป้าของไม้จริงๆแต่ด้วยผลบุญที่แกทำบุญให้ทานก็ส่งผลให้ป้าบัวกลายเป็นเปรตที่คอยเฝ้าซุ้มประตูโขงแทนเปรตอีกตนที่หมดกรรมไปแล้วเขาคงจะเลือกตัวแทนกันไว้แล้วนั่นแหละไม้ร้องไห้ไม่หยุดเขานึกถึงเงินที่ป้าเก็บไว้และคำพูดทั้งหมดของป้าบัวแกคงอยากจะเก็บไว้ให้ไม้จริงๆเพราะป้าบัวแกรักไม้มากเหมือนลูกในไส้ของแกหลังจากวันนั้นไม้ก็ได้แบ่งเงินออกมาบางส่วนเพื่อทำบุญใหญ่ให้แก่เปรตซุ้มประตูโขงนั่นแล้วเอาเงินส่วนที่เหลือกลับไปเป็นทุนเรียนต่อจนทุกวันนี้เมื่อเขากลับมาที่หมู่บ้านนั้นทีไรไม้ก็จะแวะไปบอกกล่าวกับป้าบัวของเขาอยู่เสมอ